ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับนัดชายหนุ่มที่ชอบเรื่องราวความสยองขวัญได้เดินทางมาหาเบลเพื่อนสนิทของเขาทั้งคู่นั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้างที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเบลนัดที่อยากจะลองไปสำรวจดูจึงเอ่ยปากชวนเบลให้ไปด้วยกันซึ่งเธอก็มีทีท่าลังเลเล็กน้อยก่อนจะยอมตอบตกลงไปโรงพยาบาลแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่ท่ามกลางความรกครึมของต้นไม้ใบหญ้าที่ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้คนที่ผ่านไปมาเป็นอย่างมากเป็นที่ร่ำลือกันว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ได้หยุดกิจการไปนานเนื่องจากมีปัญหาด้านการเงินและขาดแคลนแพทย์ด้านการรักษาเองก็ทำได้ไม่ดีนักใครที่เข้ามารับการรักษาก็มีแต่อาการแย่ลงกันทั้งนั้นแต่ทว่าเหตุผลหลักๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้ต้องถูกสั่งปิดเพราะได้มีหมอบางคนแอบลักลอบทำแท้งเถื่อนเพื่อหารายได้เสริมหลังจากที่โรงพยาบาลปิดตัวลงเรื่องราวความเฮี้ยนจึงได้เริ่มขึ้นผู้คนที่ผ่านไปมาเล่ากันว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องที่โชกไปด้วยเลือดนั่งอุ้มลูกและห้อยขาอยู่บนดาดฟ้ากลางค่ำกลางคืนก็จะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะและเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากโรงพยาบาลจนผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นต่างก็ขนลุกขนพองไปตามๆกันข่าวความเฮี้ยนของที่นี่ได้ดึงดูดบรรดาวัยรุ่นที่อยากรู้อยากเห็นต่างพากันมาเดินสำรวจในยามค่ำคืนก่อนจะได้เจอดีจนต้องนอนจับไข้หัวกรนไปตามๆกันบางรายก็ถูกตามหลอกหลอนไปจนถึงบ้านจนสุดท้ายก็ต้องกลับมาขอขมาอาการจึงค่อยๆดีขึ้น เมื่อถึงเวลานัดและเบลก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ทั้งคู่สอดส่องมองไปรอบๆท่ามกลางความมืดมิดสายลมที่พัดผ่านมาพร้อมกับเสียงหัวเราะทำให้พวกเขาขนลุกไปทั้งตัวเบลสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนักเธอจึงตัดสินใจเดินไปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นนัดที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเขาตัดสินใจเดินล่วงหน้าเข้าไปในโรงพยาบาลก่อนเบลเมื่อเข้ามาก็พบกับห้องโถงกว้างที่เต็มไปด้วยเก้าอี้สภาพแตกหักรวมถึงเตียงผู้ป่วยที่ถูกทิ้งไว้ช่วยเพิ่มความหลอนให้กับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมากเมื่อเดินตรงมาเรื่อยๆทางก็เริ่มแคบลงนัดส่องไฟไปตลอด2 ฝั่งซ้ายขวาซึ่งมีห้องเรียงรายสลับกันอยู่โดยที่ด้านในของแต่ละห้องนั้นก็มีสภาพทรุดโทรมไม่ต่างกันมากนักเบลที่เดินตามมาทีหลังเมื่อเห็นนัดก็รีบวิ่งเข้ามาเกาะแขนในทันทีทำให้นัดตกใจอยู่ไม่น้อยมือของเบลที่จับแขนนัดนั้นเย็นเฉียบเธอมีสีหน้าท่าทางที่บ่งบอกถึงความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดนัดกลับเถอะกูกลัวไม่ต้องกลัวหรอกเดินมาตั้งนานยังไม่เห็นมีอะไรเลยสิ้นคำพูดของนัดประตูห้องทางด้านขวามือก็ถูกเปิดออกอย่างแรงราวกับถูกกระชากทำให้เบลสะดุ้งตกใจเป็นอย่างมากส่วนนัดนั้นไม่มีทีท่าตกใจแต่อย่างใดเขาส่องไฟเข้าไปด้านในก็พบกับห้องโถงโล่งๆที่มีเพียงรถเข็นผู้ป่วยเก่าๆอยู่ภายใน
แน่จริงก็ออกมาให้เห็นสิวะด้วยความเงียบสงัดทำให้ทั้งคู่เริ่มเกิดความกลัวอยู่ๆรถเข็นคันนั้นก็ค่อยๆหันมาทางพวกเขาก่อนที่มันจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆและหยุดอยู่ตรงหน้าของพวกเขานัทแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองส่วนเบลนั้นก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากได้แต่ก่อแขนนัทไว้แน่นกูกลัวกูว่าพวกเรากลับกันเถอะวะจะรีบกลับไปไหนวะไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยนัทยกเท้าขึ้นถีบรถเข็นจนมันไหลกลับเข้าไปในห้องตามเดิมก่อนที่จะพาเบลออกเดินอีกครั้งพวกเขาเดินจากจุดนั้นมาได้ไม่กี่ก้าวก็มีเสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้นมาจากทางด้านหลังพอหันหน้ากลับมาดูก็ทำให้ทั้งคู่ต้องอาปากค้างเด็กผู้ชายตัวขาวซีดวิ่งออกมาจากห้องและทะลุกำแพงหายไปต่อหน้าต่อตาเบลเห็นแบบนั้นก็ร้องออกมาสุดเสียงด้วยความหวาดกลัวก่อนที่เธอจะวิ่งเตลิดหายไปนัทเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามเบลไปทันทีแต่ทว่าเขาก็วิ่งไม่ทันเขากวาดสายตามองไปรอบๆก่อนจะได้ยินเสียงสะอื้นดังออกมาจากห้องที่อยู่ด้านในสุดเขาคิดว่าคงเป็นเบลที่เข้าไปแอบอยู่ในนั้นเมื่อเดินมาถึงก็เห็นป้ายหน้าห้องที่เขียนไว้ว่าห้องคลอดนัทตัดสินใจผลักประตูเข้าไปเขาพบกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้กับเขาเธอมีผิวขาวซีดและกำลังสวมชุดคลุมท้องอยู่ในระหว่างที่นัทกำลังตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ๆร่างนั้นก็ค่อยๆหันมามองเขาด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาก่อนจะกรีดร้องออกมาทำให้นัทขนลุกไปทั้งตัวเขาทำตัวไม่ถูกและกำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในระหว่างที่เขากำลังจ้องมองร่างของหญิงคนนั้นอยู่ก็มีเลือดสีแดงสดไหลออกมาระหว่างขาของเธอพร้อมกับมีเสียงกรีดร้องอย่างแสนทุกข์ทรมานนัทได้แต่ยืนอ้าปากค้างกับสิ่งที่เห็นเขาไม่สามารถก้าวขาเพื่อที่จะวิ่งหนีไปจากที่นี่ได้ที่ระหว่างขาของหญิงสาวอยู่ๆก็มีสายสะดือหลุดออกมาเป็นภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมากนัทที่เห็นภาพนั้นก็สติแตกวิ่งแหกปากร้องลั่นเขารีบวิ่งเตลิดกลับบ้านโดยไม่สนใจเบลที่หายตัวไปเลยสักนิดพอรุ่งเช้าเมื่อนัทตั้งสติได้เขาจึงรีบโทรหาเบลด้วยความเป็นห่วงแต่ทว่ากลับไม่สามารถติดต่อเบลได้นัทได้ตัดสินใจกลับมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้งเพื่อที่จะตามหาเบลแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันแต่บรรยากาศรอบๆก็ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวพอยิ่งนึกถึงสิ่งที่ตนเองเจอเมื่อคืนเขาก็แทบก้าวขาไม่ออกแต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนัทจึงจำใจต้องเข้าไปในโรงพยาบาลนี้อีกครั้งเขาเดินตามหาเบลตามเส้นทางที่เขาเคยเข้ามาพร้อมตะโกนเรียกชื่อเบลไปด้วยแต่ไม่ว่าจะตะโกนเรียกหาเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากเบลเลยนัทเดินเข้ามาจนถึงห้องสุดท้ายซึ่งเป็นห้องทำคลอดเมื่อมองไปที่ป้ายหน้าห้องเขาก็นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่ตนเองเจอทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิดห้องเข้าไปดูเขาตัดสินใจหันหลังกลับและล้มเลิกความตั้งใจที่จะตามหาเบลต่อแล้ว
เขาเดินออกมาได้ไม่กี่ก้าวก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากห้องด้านหลังของเขา ช่วยด้วย นัดที่ได้ยินเสียงนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากในที่สุดเขาก็หาเบลเจอสักทีนัดกำลังจะเปิดห้องเพื่อเข้าไปช่วยเบลแต่อยู่ๆเสียงมือถือของเขาก็ดังขึ้นนัดค่อยๆหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นเบลโทรเข้ามาเขาจึงรีบรับสายในทันทีฮัลโหลเบลรอก่อนนะกูกำลังเข้าไปช่วยอะไรวะนี่มึงอยู่ไหนเนี่ยกูก็มาช่วยมึงที่โรงพยาบาลนี่ไงโรงพยาบาลอะไรวะกูกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหลังจากที่กูไปไหว้เจ้าที่หันมาอีกทีก็ไม่เจอมึงแล้วกูนึกว่าโดนมึงแกล้งก็เลยรีบกลับมาบ้านนี่แหละหลังจากได้ยินสิ่งที่เบลพูดนัดก็ได้แต่ยืนอึ้งเพราะคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลกับเขาเมื่อคืนนั้นไม่ใช่เบลในระหว่างที่เขากำลังตกใจอยู่นั้นเสียงจากห้องทำคลอดก็ดังขึ้นมาอีกครั้งช่วยด้วยนัดไม่รอช้าออกวิ่งอย่างสุดแรงเกิดระหว่างทางที่เขาวิ่งออกมาประตูห้องที่เขาวิ่งผ่านแต่ละบานก็เปิดปิดไล่หลังมาเรื่อยๆเมื่อหนีพ้นออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้วนัดจึงรีบไปหาเบลที่บ้านและได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้เบลฟังเขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากและคิดว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเขาได้เข้าไปลบหลู่และท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็นหลังจากประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้นัดเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขากลายมาเป็นคนที่กลัวผีมากและไม่กล้าที่จะลบหลู่หรือท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องโรงพยาบาลร้างใครที่ดูคลิปแล้วหลอนจนนอนไม่หลับเราขอแนะนำ G-Night สมุนไพรที่ช่วยให้หลับสนิทตลอดทั้งคืนด้วยส่วนผสมของคาโมไมล์และเห็ดลิ้นจือช่วยให้หลับสบายและตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นมีขายที่ 7-Eleven โลตัส Big C Family Mart และวัตสันราคาเพียง220 บาทเท่านั้นใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจ Lon Diary ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม Lon Diary ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ